รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับรักเมืองไทยใช่เลยรอยยิ้มที่ปลายด้ามขวานค่ะวันนี้ค่ะจุ๋มพาท่านผู้ชมมาที่หมู่บ้านประมงริมทะเลอย่างชายหาดบ้านทอนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสกันนะคะมาดูสิคะว่าวันนี้ฟ้าเปลี่ยนสีวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเราไปติดตามชมกันนะคะท่านผู้ชมค่ะคนที่ยืนใกล้ๆจุ๋มเนี่ยนะคะก็คือพี่น้องไทยมุสลิมค่ะที่เป็นคนที่อยู่ที่บ้านทอนอยู่บ้านทอนบ้านอยู่ตรงไหนคะแบร์อยู่ไทยนี่อยู่ตรงเนี้ยนะคะค่ะแบร์ชื่อว่าใช่ไหมคะอายุเท่าไหร่40 กว่าแล้ว40 กว่าแล้วเนอะแบร์ขาแบร์มีอาชีพอะไรออกเรือปกติแล้วออกทุกวันไหมทุกวันเลยเหรอคะแล้วแบร์จะได้อะไรมาล่ะปลาอะไรก็มีเยอะแยะเหรอจ๊ะมีปลาอะไรบ้างปลาหมึกก็มีค่ะปลากระพงก็มีเหรอคะกุ้งมีไหมกุ้งมีแบร์ขาวันหนึ่งที่แบร์ออกเรือไปทะเลแล้วกลับเข้ามาที่ฝั่งแล้วไปขายที่ตลาดแบร์ได้เงินวันละเท่าไหร่คะ1,000 บาททุกวันเลยทุกวันโอ้โหแบร์รายได้ดีนะ1 เดือนแบร์มีรายได้ 30,000 บาทได้แล้วใช่ปะใช่แบร์คะชีวิตของแบร์ที่อยู่ทุกวันเนี่ยแบร์มีความสุขไหมสุขดีมีความสุขดีเหรอคะแล้วภรรยาแบร์ทำอะไรอ่ะอ๋อทำปลากระตะปลากระตะอ๋อที่ใช้ทำน้ำปลาเหรอไม่แกะอ๋อที่บ้านแบร์ทำปลากระตักด้วยปลานี่แบร์ก็เอามาจากจะเอาของทอแกอ๋อไปรับมาทำใช่ไหมคะ10 กิโลต่อวันวันเดียวนะคะกิโลละเท่าไหร่อะคะ300 กว่า300 กว่าบาทแบร์ออกหาปลาตั้งแต่อายุเท่าไหร่จ๊ะอ๋ออายุ30วันนี้40 กว่าก็10 กว่าปีแบร์เชิญชวนเป็นภาษามลายูหน่อยอย่างคนที่ดูรายการเนี่ยนะคะเขาได้รู้ไงว่าที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะมีอาหารทะเลสดๆที่แบร์ออกไปหาจากทะเลมาอีแกมาแล้วอีแกมาแล้วแปลว่าสวยอ๋ออีแกยามาแล้วค่ะก็คือทะเลสวยอยากให้มาเที่ยวกันมายาแลแปลว่ามาเที่ยวอ๋อค่ะท่านผู้ชมคะก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างลำบากนะคะเพราะปกติแล้วแบร์จะใช้ภาษามลายูท้องถิ่นหรือภาษายาวีในการสื่อสารแต่วันนี้จุ๋มถามแบร์ด้วยภาษาไทยนะคะเพราะนั้นอาจจะยากนิดนึงในการฟังค่ะก็ต้องขอบคุณแบร์มากนะคะค่ะอัลลอฮ์คุ้มครองแบร์ค่ะ
ท่านผู้ชมคะบรรยากาศที่จุ๋มนั่งอยู่นี้นะคะ ดูแล้วน่าอิจฉาไหมคะด้านหลังเป็นท้องทะเลค่ะ ที่ลมกำลังพัดแรงมากนะคะ และคนที่นั่งข้างๆจุ๋มนะคะขออนุญาตเรียกว่าแบลีนะคะแบลีสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ ค่ะแบลีคะแบลีเป็นคนที่นี่ ครับคนที่นี่ตั้งแต่เกิดนะ เหรอคะ ครับ แบลีคะอยากให้แบลีเล่าว่าตั้งแต่แบลีเกิดมาแบลีก็เห็นทะเลแล้วเหรอ ครับตั้งแต่เกิดมาก็กับทะเลเลยฮะเพราะว่าบ้านผมจะติดชายทะเลเลย สมัยก่อนนี่พ่อผมจะเป็นร้านกาแฟฮะร้านกาแฟขายให้กับชาวประมงอ่ะ ค่ะ เช้าตู่นี่ชาวประมงจะมาทานกาแฟ จะมากินข้าว แล้วก็จะเขาเตรียมตัวที่จะลงเรือ ค่ะ นะครับ ก็มาแวะทานกาแฟที่บ้าน ครับต้องทานกาแฟก่อนเป็นกิจวัตรประจำวันที่ชาวทะเลต้องทำอะคือหลังจากเราลงมาจากบ้านแล้วก็ละหมาดแล้วก็ลงมาแล้วก็เขาจะมาทานกาแฟที่ร้านแล้วก็จะเตรียมลงทะเลเลยฮะเขาจะเอาเวลาเช้าตู่นี่ลงทะเล แสดงว่า สมัยก่อนนะ แบกก็ชงกาแฟอร่อย ก็ตั้งแต่เด็กฮะก็คุ้นเคยกับชงกาแฟ แล้วก็นอกจากทำกับข้าวอร่อยแล้วก็ชงกาแฟอร่อยด้วย ครับ นะ กับ คะ ข้าวนี่มาที่หลังนะฮะ เหรอคะ แรกๆก็ชงกาแฟตามพ่อช่วยพ่อบ้างนะ ค่ะ แล้วก็จะเมื่อก่อนนี้คือชาวทะเลก็ทำทะเลจริงๆฮะ ค่ะ ทำทะเลหน้าบ้านนี่ก็จะเป็นร้อยลำอะนะสมัยนั้น โอ้ จะเรียง เยอะมาก ตลอดเลยครับ เรือนะคะ ครับเรือ หลังเราเป็นร้อยๆลำก็มี ครับ หรอคะ เป็นตลอดเลยส เมื่อ มั ก่อย น ก่ เขา อน ใช้ นะ เรืออะไรอะแบกคะ ก็เนี่ยเรือท้ายตัดเรือกอและแล้วก็เรือแล้วก็ดัดมาเป็นเรือท้ายตัด ค่ะ ก็ที่เห็นปัจจุบันนี้ก็คือท้ายตัดฮะ ค่ะที่ ก่ ติ อ ด น เค และ รื่อง ครับกอและจริงๆเขาจะมี2 หัวสมัยก่อนเขาจะใช้พาย ค่ะ ก่อนที่จะมีเครื่องยนต์เข้ามา อืม แล้วก็หลังจากนั้นก็วิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ต้องใช้ไอ้เครื่องนะ ค่ะ ครับ อืมทำให้เร็วขึ้นนะคะ ทำให้เร็วขึ้น เนาะเหนื่อย ครับ น้อยลงเมื่อเราต้อง เหนื่อย พายนี่มันเหนื่อยนะแม่ ครั เนาะ บ แม่เคยออกไปทะเลไหม ก็เคยฮะเมื่อก่อนนี้ เหรอ ก็ตอนสมัยวัยรุ่นนะฮะพูดว่าวัยรุ่นเนี่ยก็เคย ค่ะ เป็นชาวประมงอยู่อะ อืม ก็เขาออกทะเลก็ออกบ้างแล้วก็ไม่ออกบ้างแล้วแต่สถานการณ์คือการทะเลนี่เขาจะมีหลายลักษณะที่ชาวบ้านทำอาชีพฮะจะเป็นอวนจะเป็นตกปลา อ่า แล้วก็จะเป็นตกหมึกกลางคืน ค่ะ แล้วก็อวนก็มีหลายประเภทฮะ ค่ะ มีหลากหลายแล้วอวนปลาทูอวนปลาอวนปูอวนกุ้งเนี่ยมันจะมีหลากหลาย ค่ะ ไม่ได้ใช้ ครับ รวมกันว่าไปอวนอันนี้ ครับ ไม่ใช่ ไม่จะเป็นหน้าฮะ ค่ะ อ่า อ๋อ จะเป็นหน้าเมื่อก่อนนี้จะเป็นหน้าไอ้ปลากุ้งเคยรู้จักไหมกุ้งเล็กๆอะที่เขาทำกะปิ จ้ะ เมื่อก่อนนี้พอดีกับวันปิดเทอมเลยฮะ ค่ะ วันปิดเทอมของโรงเรียนก็จะมีเด็กๆนี่เยอะมากไปลากอวน อืม ไปลากอวนก็จะได้ตังค์ง่ายๆฮะจะได้ตังค์ อ๋อแล้วก็กุ้งเหรอคะเคยตัวนั้น เคยตัวนั้นก็ขายให้กับพ่อค้ามารับอีกทีหนึ่งแล้วก็เขาถ้าไปทำพิธีการหรือที่ไปหมักอะไรตามพิธีการแล้วก็ส่งออกฮะไปต่างจังหวัด แม่คะปกติแล้วคนที่นี่เวลาเขาออกหาปลาเนี่ยเขาจะออกกันเวลาเท่าไหร่อะคะ ก็บางชนิดก็ออกเช้าตู่ไปเลยฮะ เหรอคะ ครับ ก็คือตีสี่อย่างเงี้ยเหรอคะ ก็ตีสี่ฮะ อ๋อเช้าตู่ ตีสี่เช้าตู่ นี่คือจะ เลย ได้ปลาอะไรแม่คะ จะส่วนมากอวนที่จะไปเช้าปลูกนี่ได้ปลาจวดนะฮะ ค่ะ พวกเล่นอวนพวกเล่นพวกนี้ก็จะเล่นอวนล้อมฮะอวนล้อมปลาจวดเนี่ย ค่ะ แต่ถ้าไอสังเกตนะ ค่ะ มันจะมีหลายลำที่ออกไปล้อมกันอ่ะคือวิธีการล้อมแล้วก็ล้อมแล้วก็ล้อมแล้วก็ดึงไอ้กู้อวนขึ้นมาก็จะมีปลาจวดติด พวกปลาจวดนี่พวกนี้ก็ไปขายสดแล้วก็ไปทำปลาแห้งก็ได้ อ๋อค่ะ แล้วต่อไปล่ะคะถ้าช่วงสายหน่อยจะเป็นปลาประเภทไหนคะ สายพวกที่ออกไปสายๆนี่เขาจะดูพวกนี้พวกประเภทดูฝูงฮะ อ๋อ ประเภทจะนั่งคอยแล้วก็ดูฝูงปลา เช่นปลาหลังเขียว ค่ะ แล้วก็ปลากิงจังอ่ะปลาอะไรเรียกปลากิงจังที่เขาใช้ทำปลาแห้งเนี่ย ค่ะค่ะ แล้วก็ไปใช้ไอ้วัตถุนี้เขาใช้เป็นทำน้ำบูดูก็ได้ อ๋อค่ะ พวกนี้จะดูฝูงฮะจะดูนั่งดูฝูงเขาจะล้อมฝูงเลยฮะ ค่ะ ไม่เหมือนกับประเภทแรกนี้เขาจะฟังเขาจะมีประดาน้ำที่ฟังเสียงปลาอยู่บริเวณไหน แล้วก็จะล้อมให้
ครึ่งจันทร์ใช่ไหมครึ่งจันทร์ครึ่งเสี้ยวอ่ะ ค่ะ เขาจะล้อมแล้วก็ให้เป็นวง อ๋อ แล้วก็จะทุบ อุ้ยเทคนิคการหาปลานี่มีเยอะนะแม่เนาะ โอ้ยเยอะฮะ เนอะ เพราะนั้นคือแบร์คิดว่ามันเป็นอะไรอะมันเป็นเขาเรียกอะไรฮะที่ติดกับเป็นวิชาที่ติดมากับชาวบ้านเป็นตกทอดมาเลยอ่ะ อ๋อค่ะ คือเขาเรียกอะไรฮะ ภูมิปัญญา ภูมิปัญญาครับถูกต้อง ค่ะ ครับภูมิปัญญาของชาวบ้านเลยเรื่องนี้ อืม เรื่องล้อมปลาเรื่องดูผงปลาเรื่องดำปลายังดำฟังฮะไม่ใช่ดำจับนะ ค่ะ ดำน้ำแล้ว หมา ก็ ยถึงว่าชาวประมงอะนะคะออกไปแล้วก็กระโดดลงไปในน้ำ ครับกระโดดแล้วก็จะ ด ฟัง ำแล้วก็ฟังเสียง ฟังเสียงว่าปลาอยู่ตรงไหนเป็นฝูงเล็กฝูงใหญ่เขาจะรู้นะ อ๋อเหรอคะ ครับ อันนี้เป็นมรดกตกทอดแล้วก็ส่วนมากบรรดาพวกนี้เขาจะเป็นตระกูลฮะ อ๋อ เขาจะคนธรรมดาอย่างผมนี่ฟังปลาไม่เป็น ค่ะ ต้องเป็นตระกูลของพวกเขาอะ โอ้โห แต่เดี๋ยวนี้ผมคิดว่ามันจะไม่ค่อยจะมีแล้ว คนที่จะมารับช่วงไอ้ลูกหลานๆที่มารับช่วงไม่ค่อยจะมี คนที่จะเป็นก็คือคนที่ลูกที่ออกไปกับพ่อไป ครับ หาปลาตั้งแต่เด็กใช่ไหม ครับ คะ ครับ มันก็จะเห็นแล้วก็ทำตาม ตาม จะสอนง่าย แต่ ครั ถ้า บ อย่างเรานี้มาบอกคงยากนะแบน ยากครั เนาะ บ ดำลงไปก็ไม่ได้โผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ครับพวกอาชีพนี้ก็จะเป็น ค่ะ เขาจะมีส่วนแบ่งเวลาเขากลับมา ค่ะ เขาจะมีส่วนแบ่งที่มากกว่าคนทั่วไปครับ อืม คือวิชาชีพของเขานี่ใช้ดำฟังเนี่ยบางครั้งก็ติดเยอะก็เขาจะได้ส่วนของเขาอีกส่วนหนึ่ง อ๋อ ส่วนที่เขาออกนี่ส่วนหนึ่งใช่ไหมเป็นพวกเอาที่ออกทะเลนี่เป็น ค่ะ ลูกเรือ แล้วก็ส่วนที่เขาเป็นประดานี่เขาจะไปได้อีก โอ้ ส่วน โห หนึ่ง หมายถึงค่าวิชาชีพ ครับค่าวิชาชีพครับ นะคะ รับ ก็คือคุณมีลักษณะมีความสามารถพิเศษ ครับ คุณสามารถไปรับจ้างคนอื่นได้ ครับผม เขาก็ต้องให้ค่าวิชาชีพของคุณด้วย ครับ นอกจากได้ปลาแล้ว บางครั้งก็มีการยืมตัวมาลำนี้ไม่มี อัน ก็ น่ะ ยืมตัวละคนนี้ต้องยืมตัวมาให้ฟังปลาหน่อย เหมือนนักเตะทีมนั้นทีมนี้ยืมตัวกัน ครับ ค่ะ ต่อไปก็คือเรื่องของตกหมึก ครับผม ถ้าตกหมึกนี่ต้องไปกลางคืน ตกหมึกกลางคืนนะฮะ ค่ะ ตกหมึกต้องเปิดไฟ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการแล้วต้องมีไฟสีเขียวบ้าง ค่ะ เมื่อก่อนนี้จะใช้ไอ้ตะเกียงเจ้าพายุรู้จักไหม รู้จักค่ะ ครับต้องใช้เฉพาะตะเกียงเจ้าพายุใส่น้ำมันก๊าซแล้วก็เขาจะไปไอ้ตั้งบนเขาจะมีที่ตั้งแล้วก็ ค่ะ เขาจะตกกันนะแต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการก็บางคนก็ใช้ จะ เท เป็ คน โน หลอด โลยี ไฟ เทคโนโลยี ค่ะ สมัยใหม่นี้ก็จะมีแบตเตอรี่ ค่ะ หรือว่าเครื่องปั่นไฟ ค่ะ ตัวขนาดเล็กๆอ่ะ อ่า แต่เรือก็ยังใช้เรือนี้อยู่เรือ เรือ ประม ท้าย งเหล็ก ตัดเหมือนเดิม เหมือนเดิม นะคะถ้าพูดถึงระบบรายได้หรือเศรษฐกิจของชุมชนเป็นยังไงบ้างคะ คือเมื่อก่อนนะผมพูดถึงเรื่องเมื่อก่อน ค่ะ ก่อนสมัยก่อนนี้ขึ้นมานี่ปลาหมึกเต็มเรือเลยนะคือ หรอ มันสมัยก่อนผมคิดว่าสมบูรณ์นะคือทะเลมันสมบูรณ์ ค่ะ แต่สมัยนี้มันก็อย่างนั้นนะพอมาทั้งไอ้ตัวรอดอยู่ฮะเพราะว่า ค่ะ การทำประมงพื้นบ้านเดี๋ยวนี้มันจะไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อืม เมื่อก่อนนี่ทะเลจะสมบูรณ์แต่เดี๋ยวนี้มันมีไม่รู้มันเป็นเหตุผลหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ทะเลมันผมพูดว่าเสื่อมโทรมอะนะ ค่ะ ค่ะ อาจจะเป็นพวกในทุนพวกเรือใหญ่เขา อ๋อ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ค่ะ แต่ชาวบ้านที่อยู่บางคนก็อยู่แบบก็คือประทังตัวให้อยู่เลี้ยงครอบครัวได้พอเลี้ยงครอบครัวได้ แต่บางครั้งก็ไม่แน่นะ อืม บางครั้งคือดีๆหน่อยมันก็จะได้เยอะมาหน่อยแต่เดี๋ยวนี้อาหารทะเลผมคิดว่ามันก็ราคาสูงพอสมควรเนี่ย ใช่ ทำให้ชาวประมงอยู่ได้ ค่ะ ที่นี่ยังไม่สูงมากนะคะ แต่ถ้าไปถึงกรุงเทพแล้วก็แพงมาก ๆ เลยแบบค่ะ ครับตรงนี้ ค่ะ มันก็คือเป็นตลาดก็คือชาวบ้านเอามาบางครั้งก็จะขายกันกับชาวบ้านเลยนะ ค่ะ คือคนมากินคนมาซื้อกินก็ อืม ชาวทะเลก็จะขายคนที่ออกเรือ แต่บางคนก็ขายให้กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ แล้วก็เพราะว่าจำนวนมากๆนี้
การบริโภคมันก็ไม่นะมันต้องเหลือ ถูกค่ะ เลยชาวประมงบางคนก็บอกว่าส่งให้กับพ่อค้าไปเลยก็ได้ ค่ะ คือพ่อค้ามีเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่เขาก็รับหมด อืม แล้วก็พ่อค้าเป็นผู้ดำเนินการส่งต่อขาย ค่ะ ออกมา มีไหมแบคะในหมู่บ้านเราเนี่ยที่ว่าทำประมงพื้นบ้านอย่างเราแล้วก็รวย ก็มีฮะ ค่ะ ก็มีคือคนที่ขยันไม่ถึงก็ว่ากับรวยนะ ค่ะ แต่ความพยายามของเขานั่นคือเขารอดนะ อืม มีเรือขับเอง ค่ะ ใช่ไหมมีอวนของตัวเอง แล้วก็มีเรือให้คนอื่นขับอีก อ๋อ คือคนนี้ขับเรือเองแล้วก็ซื้อเรือให้คนอื่นขับ แล้วก็ซื้อเรือให้ญาติขับ แล้วก็ ค่ะ เขาจะได้รับส่วนแบ่งในเวลาขายอะไรเขาก็แบ่งกัน ค่ะค่ะแบร์คะที่ผ่านมาหมู่บ้านของแบร์เนี่ยมันมีความสงบสุขมากไหมคะ ครับก็เนี่ยผมคิดว่าก็สงบฮะบ้านทอนี่สงบมากเลย คือไม่เคยจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆเข้ามา ค่ะ นะครับชาวบ้านก็อยู่แบบชาวบ้านอยู่กับแบบกันเอง เรียบ แล้วมี ง่าย มีอะไรก็แบ่งปันกัน แล้วก็อยู่แบบเรียบง่าย อืม ๆ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีมัสยิดหลายๆแห่งนะคนธรรมะ ค่ะ อันธรรมโม อืม คนอะไรไม่เอาเปรียบ มันไม่ค่อยจะมีนะครับเรื่องความเอาเปรียบ ค่ะ เพราะว่าสังคมมันค้ำจุนกันนะเราอยู่ร่วมๆกันอย่างเงี้ยขาดเหลืออะไรก็แบ่งปันกันอาศัยกันซึ่งกันและกัน ค่ะแต่ค่ะถ้าพูดถึงว่าอย่างชุมชนบ้านทอนเนี่ยนะคะ เป็นชุมชนที่จุ๋มว่ามีต้นทุนนะต้นทุนทางเนี่ยทรัพยากรธรรมชา ครั ติ บ ซึ่งบ้านจุ๋มไม่มีอ่ะ ครับ แต่ที่นี่มีใช่ไหมคะพอจุ๋มเห็นจุ๋มก็ชอบ แล้วก็ยังมีทำให้เกิดอาชีพด้วย ครับ ถูกไหมคะ ครับ แล้วแบร์คิดว่ามันจะมีวันที่คนที่อื่นมาเที่ยวบ้านเราเยอะๆแล้วสร้างรายได้ให้กับคนบ้านทอนบ้างไหมคะ ครับก็คิดอย่างนั้นนะฮะคิดว่าหวังว่านะถ้าเรามีการทำความดีอย่างนี้นะ ค่ะ คือสงบอย่างเงี้ยก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวก็มีบ้างแหละเดี๋ยวนี้ก็มีบ้างที่เอา มาเที่ยว มาเที่ยว ค่ะ มาดูมาซื้อมา เนาะ นะครับมีแต่ก็เพียงเป็นส่วนน้อยอยู่ ค่ะ แต่ผมคิดว่าอนาคตต่อไปฮะบ้านทอนนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง เนาะ ก็ซึ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ว่า ค่ะ เดี๋ยวนี้เรามีนักตกปลาเขามาตกปลาเนี่ยมาตกปลามาเป็นฝั่งเนี้ย ค่ะ นะแล้วก็ถ้าหน้าปลาหมึกนี่บางคนก็จะเช่าเรือของชาวบ้านที่นี่ออกไปตกหมึกนะ โอ้โห คือคนเขาออกมาพักผ่อนน่ะ ค่ะ แล้วก็จะเช่าเรือตกหมึกแล้วแต่ ได้บรรยากาศเนี่ยแม่ นะครับ เนาะ แล้วก็เย็นๆกลางกลับมาแล้วก็จะได้ มาทำ เขามาทำอาหารกินกันเอง ได้ อย่างเงี้ย จุ่มได้อร่อยมันสด ครับ ไงคะ ครับ มันไม่เหมือนไปรอซื้อที่มันต้องไปหมักน้ำแข็งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ครั คะ บผม ยี่ไปเอามาแล้วก็ทานได้เลยอย่างเงี้ย ครับ จุ่มก็เคยทำ มาซื้อจากตรงเนี้ยค่ะ ตอนที่ชาวประมงเขาก็กำลังเอาเรือกลับเข้าฝั่ง แล้วซื้อไปหลายกิโลตัวใหญ่มากเลยนะแม่เนาะแล้วก็ไปจ้างแม่ค้าเขาทำ นั่นแหละคือ อ สด ร่ จ อ ริง ย ๆเนี่ย หวานไม่เคยทานมาก่อนนะยังจำรสชาตินั้นได้ดีค่ะ อืม ที่นี่มันจะเป็นหน้านะ ค่ะ พูดเป็นหน้า มันจะเป็นหน้าหมึก แล้วก็คนจะมากินหมึก ค่ะ เป็นหน้ากุ้งคนก็จะมากินกุ้ง แล้วแต่ก็ชอบนะบางครั้งก็มีหน้าปลาเนี่ยปลาที่นี่ที่ขึ้นชื่อก็เป็นกระพงแสมฮะเขาเรียกกระพงแสมตัวขาวๆเกล็ดมันใหญ่ๆเนี่ย ค่ะ มันจะมีตั้งแต่ตัวเล็กถึงตัวใหญ่ตัว2 กิโลก็มีอ่ะพวกนี้ไปย่างแล้วก็ใช้ได้ อร่อยมาก ลูกทะเลผมก็ยังว่าอร่อย แต่ไม่เบื่อ ครับยังไม่เบื่อ แบร์คะความคาดหวังในฐานะที่แบร์ก็เป็นผู้นำส่วนหนึ่งของชุมชนนะคะ ครับผม แบร์คาดหวังอยากเห็นชุมชนของแบร์เป็นอย่างไรอะคะ ก็อันดับแรกก็คือความสงบอะความสงบอย่างนี้ตลอดกาลแล้วก็หวังว่าก็ให้นักท่องเที่ยวจะได้เข้ามาท่องเที่ยวจับซื้อ
จับขายอาหารปลา ค่ะ นะคือแบร์ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เลยนะว่า ค่ะ ครับที่นี่มันจะมีปลาสดตามฤดูกาล อืม หน้ากุ้งหน้าปูหน้ามันก็จะเป็นหน้ากุ้งนะฮะ ค่ะ ถ้าสามารถซื้อที่เรือกับชาวบ้านได้ ก็สามารถจะซื้อได้ต่อรองราคากันได้ ค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็จะมีแพของที่ชาวบ้านเอาไปขายอีกทีหนึ่ง ค่ะ เขาก็จะขาย อืม จะขายในหมู่บ้านไปเลยเขาไม่ส่งออกอย่างเดียวก็จะ ค่ะ ขายเลย ค่ะ เนี่ยคือความหวังนะแล้วก็จะ อืมนั่นแหละเนาะ ครับผม เมื่อเรามีต้นทุนทางทรัพยากรธรรมชาติเราก็คาดหวังนะคะ ครับ ว่าอยากให้มีผู้มาเยือน ครับผม นะคะ แล้วก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมา ครับผม มันก็ทำให้เศรษฐกิจของชุมชนเราดีขึ้นนะ ก็ผลิตภัณฑ์ก็มีหลากหลายนะ ค่ะ อาหารแปรรูปเป็นโบดูเป็นปลาแห้งกับปลาเค็ม แล้วก็จะมีปลากินจังเนี่ยปลากระตักเนี่ย ค่ะ ก็เป็นเนี่ยคือแปรรูปมีอาหารแปรรูป ค่ะ ที่เก็บได้นานก็มีเยอะแยะที่นี่ แบร์คิดว่าบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ท้องทะเลแบบนี้แบร์เล่าให้จุ๋มฟังว่าเขาตรงบ้านทอนเนี่ยมีความยาวเชื่อมกับอะไรบ้างแบร์ คือทะเลหาดเนี่ยนะ ค่ะ เริ่มจากโน้นเลยครับจากเพชรบุรีจากโน้นมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆแล้วก็ถึงบ้านทอนแล้วก็จะไปหาดนราทัศน์ใช่ไหม ค่ะ ไปจบที่หาดนราทัศน์แล้วก็จะมีเขาตันหยงฮะแล้วก็ชวนแหลมออกมาที่ตั้งของพระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ ค่ะ นะแล้วก็อ้อมไปแล้วก็จะไปถึงเขตของอำเภอตากใบ อืม แล้วก็เป็นตาบาแล้วก็จะเชื่อมต่อกับมาเลเซียกาลันตัน แล้วก็รัฐกาลันตัน แล้วก็รัฐตรังกานูพวกนี้ก็ไปเรื่อยๆฮะ อืม แต่จะมีหาดที่เป็นทรายบ้างจะมีหาดที่เนี่ยแต่จะโชคดีนะครับบ้านทอนนี่จะเป็นหาดทราย ค่ะ ยาวนะคะ แล้วก็ ยาว สะอาด สะอาด จุ๋มเห็นว่า คือ ถ้าเป็น ระยะจากบ้านทอนเนี่ยถ้าไปทางนี้ผมคิดว่าเป็นจำนวนประมาณ 13 กิโลเมตรนะฮะ โอ้โห 13 กิโลเมตรนะครับตรงจากถ้าเราเดินตามหาดนี้ไป ค่ะ ความยาวของหาด ความ นะคะ ยาว บริเวณ ของหาด ตรงนี้ประมาณ ครับ 13 กิโลเมตร ครับถึง ค่ะ หาดนราทัศน์ ค่ะท่านผู้ชมคะเนี่ยค่ะ ลูกบ้านทอนโดยแท้แต่กำเนิดนะคะ แล้วก็รักถิ่นมีความคาดหวังมีความปรารถนาดีต่อชุมชนค่ะแต่พูดภาษาไทยชัด เพราะว่าตั้งแต่เล็กๆนั้นเรียนโรงเรียนไทยใช่ไหมคะเรียนสองภาษา เรียนคือแรกๆก็เรียนโรงเรียนบ้านทอนเนี่ยโร ค่ะ งเรียนบ้านทอนแล้วก็พอจบนี้ก็ต่อไปในเมืองนะครับ ค่ะท่านผู้ชมคะเราใหม่ๆจุ๋มมาที่นี่จุ๋มนึกว่าชาวมุสลิมนะคะที่เป็นผู้ชายอ่ะจะดุอะไร ไม่กล้าคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันนี้ค่ะได้มาสัมผัสบ่อยๆ จุ๋มก็จะมีความรู้สึกว่าพี่เขาเหมือนเป็นพี่ชายคนหนึ่งของเราอะนะคะ ถึงต่างศาสนิกแต่ความปรารถนาดีต่อบ้านเกิดเมืองนอนนั้น เราไม่แพ้กันเลยค่ะพี่คะอยากให้พี่พูดถึงความเป็นคนไทยค่ะ ก็เกิดเป็นคนไทยเกิดประเทศไทยก็ต้องภูมิใจฮะที่เราเป็นคนไทยฮะคนไทย แล้วก็ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ค่ะ เราเกิดเป็นคนไทยถึงว่าจะถือศาสนิกใดนะครับ เราก็คือคนไทยเราสามัคคีกันนั้นดีที่สุด เราไม่อยากพยายามสร้างให้มันแตกแยกฮะเพราะว่าศาสนาไหนก็คือคนไทยด้วยกันครับ นะคะที่ไหนมีความสามัคคีใช่ไหมคะ ที่นั่นก็มีความเจริญรุ่งเรือง ครับผม ถูกไหมคะ ถูกต้อง แต่สำหรับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราเจริญรุ่งเรืองบนวิถีวัฒนธรรม ภายใต้หลักศาสนา ครับ ถูกไหมคะ ถูกครับ มันก็ทำให้เราอยู่กันอย่างสันติสุขนะคะ ครับผม ค่ะก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่กล้ามานะคะ แต่วันนี้ที่จุ๋มนำเสนอก็คือให้รู้ค่ะว่าแต่ละที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น สวยงามและน่ามาเยี่ยมเยือนแค่ไหนค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ วันหนึ่งจุ๋มก็มั่นใจนะแบนเนาะว่าสถานการณ์จะต้องดีขึ้น ครับ เราจะไปมาหาสู่กันได้เหมือนเดิม ครับ นะแบนนะเพราะว่าแบบบอกแล้วค่ะว่าเราเป็นคนไทยเกิดบนผืนแผ่นดินเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะท่านผู้ชมขอบคุณแขกรับเชิญนะคะ ที่ให้เกียรติมาเล่าเรื่องราวของบ้านทอนให้เราฟังค่ะอย่างแบลีสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะค่ะแบขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ